ปี 2024 ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีให้กับพื้นหลังแบบนี้หรือแบบนี้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำด้วย CapCut มือถือครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนสีพื้นหลังให้กับคลิปของเพื่อนๆนะครับเครื่องมือไหนบ้างที่สามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังได้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาไปทำครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับถ้าเพื่อนๆมีคลิปพร้อมสำหรับการเปลี่ยนสีพื้นหลังเราไปลุยกันเลยครับเปิดไปที่แอป CapCut นะครับจากนั้นก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยแล้วให้เพื่อนๆไปเลือกคลิปที่เพื่อนๆต้องการอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังเสร็จแล้วกดเพิ่มในคลิปนี้นะครับสัดส่วนของพื้นหลังจะเป็นสีเขียวและสีเหลืองผมอยากจะปรับสีเขียวให้ไม่มีสีอาจจะเป็นสีดำหรือว่าสีเข้มแล้วในส่วนสีเหลืองผมอยากจะปรับให้ออกเป็นสีส้มๆหรือว่าสีแดงๆนะครับขั้นแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆไปแตะที่คลิปจากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการคัดลอกคลิปเอาไว้ก่อนให้เพื่อนๆเลือกที่คำสั่งคัดลอกจะได้2คลิปมาลักษณะแบบนี้ซึ่งคลิปที่เราคัดลอกจะเอามาซ้อนทับทีหลังนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆไปคลิปแรกแตะที่คลิปแรกเราจะปรับสีนะครับวิธีการปรับสีผมจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่าปรับแก้จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนไปหาคำว่า HSL สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนคือสีเขียวและสีเหลืองดังนั้นเราเริ่มไปที่สีเขียวก่อนนะครับผมไปลดความอิ่มสีลงให้มันมีความรู้สึกเป็นสีเทาหรือว่าสีดำนะครับจากนั้นจะมองเห็นสีเหลืองอยู่เราจะปรับสีเหลืองให้เป็นสีออกแดงๆก็ไปที่สีเหลืองจากนั้นเพื่อนๆเลื่อนมาโทนสีมาไปให้มันติดลบนะครับแล้วก็ความอิ่มสีเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับก็จะกลายเป็นสีออกส้มๆแดงๆลองปรับไปเรื่อยๆนะครับอยากจะเอาแบบสุดทั้งความอิ่มสีแบบบวกสุดแล้วก็ลดโทนสีลงต่ำสุดนะครับเพื่อความสมจริงเราอาจจะมาเพิ่มความสว่างหรือว่าลดความสว่างก็ได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับสายตาของเพื่อนๆที่ชอบนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็กดยุบลงตรงนี้ครับให้เพื่อนๆไปปรับอีกตรงที่คำว่าอิ่มสีให้มันมีความสดใสขึ้นให้มันมีความสดขึ้นลักษณะแบบนี้ไปที่คอนทราสต์ลดคอนทราสต์ลงหน่อยหนึ่งนะครับไม่ให้มันดูแบบสีแสบตาจนเกินไปเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับวิธีการผมก็จะเอาคลิปที่ผมคัดลอกมาไปซ้อนทับนะครับก็ให้เพื่อนๆแตะที่คลิปที่เราคัดลอกมาไปที่คำสั่งภาพซ้อนและกดค้างครับดึงไปไว้ในตำแหน่งเริ่มต้นพร้อมกันจะซ้อนทับกันแบบนี้นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆไปแตะคลิปที่ซ้อนเข้ามาเราจะทำการลบพื้นหลังออกก็คือลบส่วนสีเขียวออกให้เหลือแต่คนเลื่อนไปหาเมนูที่มีชื่อว่าลบ BG ออกจากนั้นผมจะใช้การลบแบบกำหนดเองนะครับเพื่อไม่ให้ขอบมันมีความตัดกันจนเกินไปก็ให้เพื่อนๆไปเลือกที่แปลงจากนั้นก็ป้ายนะครับวิธีการก็ให้เพื่อนๆดันเข้ามาในลำตัวสักเล็กน้อยนะครับไม่ต้องให้ถึงขอบของตัวหุ่นจนเกินไปนะครับค่อยๆดึงไปไม่ต้องให้มันอยู่แบบขอบมากจนเกินไปนะครับให้มันหลบเข้ามาข้างในสักเล็กน้อยแล้วก็วางสักพักหนึ่งเขาก็จะทำการกำหนดนะครับถ้าส่วนไหนมันเล็ดลอดเข้ามานะครับอยากรู้ว่าเล็ดลอดยังไงกดที่เครื่องหมายถูกต้องก่อนครับเห็นไหมครับส่วนตรงนี้มันจะออกเขียวๆหน่อยวิธีการเราก็กดเข้าไปที่การลบแบบกำหนดเองแล้วเลือกที่ยางลบแล้วก็ลบออกสักหน่อยหนึ่งนะครับเมื่อเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเดี๋ยวมาดูคลิปผลลัพธ์ของเรานะครับกดเล่นได้เลยเห็นไหมครับว่าในส่วนของตัวแล้วก็พื้นหลังเนี่ยมันไม่ได้ขัดกันจนเกินไปมันกลมกลืนกันมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังให้กลายเป็นสีดำเราก็ไปแตะที่คลิปหลักนะครับจากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าปรับแก้แล้วไปลดความอิ่มสีลงให้เป็น0แบบนี้นะครับเขาก็จะ
โชว์เฉพาะส่วนของคนเท่านั้นเอง เท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการปรับสีพื้นหลังให้กับคลิปของเพื่อนๆครับมีอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถปรับได้ที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของฟิลเตอร์นั่นเองอันนี้นะครับก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกใช้มากมายมีที่แบบเขาทำมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันที่เป็นโปรค่อนข้างเยอะถ้าเพื่อนๆไม่ได้สมัครโปรก็อย่าเผลอไปใช้นะครับจะไม่สามารถส่งออกได้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆสมัครแบบโปรก็ใช้ให้เต็มลิมิตเลยครับเดี๋ยวเราไปส่งออกกันครับวิธีการส่งออกนะครับด้านบนจะมีให้เพื่อนๆกำหนดความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรทนะครับถ้าโอเคแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกคลิปได้เลยครับเสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นครับเดี๋ยวเราไปดูผลงาน before กับ after ของเรากันดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเพื่อเพิ่มสีสันให้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ